Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Biggs Story สวัสดีครับผม AndrewBiggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Biggs Story สำหรับวันอาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังครับสบายดีไหมครับพร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษจากข่าวเรื่องสนุกสนานบ้าๆบอๆตลกเหลือเชื่ออย่างเช่นข่าวนี้จากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะรัฐฟลอริดาครับท่านผู้ฟังครับเราเห็นในประเทศไทยเวลาเราขับรถไปไหนครับเข้าไปในจังหวัดใหม่จะมีป้ายใหญ่ที่บอกว่า Welcome to สตูล Welcome to นครราชสีมา Welcome to สระบุรี Welcome to เชียงใหม่ต่างประเทศก็เหมือนกันครับมีป้ายใหญ่ที่ฟลอริดาที่บอกว่า Welcome to Dania Beach ปัญหาก็คือป้ายไม่ได้อยู่ที่ Dania Beach ครับป้ายก็อยู่ในเมืองที่ติดกันชื่อฮอลลีวูดครับไม่ใช่ฮอลลีวูดที่เขาทำหนังที่แคลิฟอร์เนียครับคนละที่แต่เขามีชื่อเดียวกันครับแล้วก็มาทำให้บางคนที่อยู่ในฮอลลีวูดไม่พอใจทำไมเขามีป้ายที่บอกว่า Welcome to Dania Beach ทั้งที่มันไม่ได้อยู่ที่ Dania Beach ครับมันอยู่ที่ฮอลลีวูดแล้วมีนักเคลื่อนไหวคนหนึ่งชื่อ Clive Taylor ที่ส่งอีเมลสัปดาห์นี้ที่บอกว่าไม่พอใจไม่ควรจะมีป้ายที่บอกว่า Welcome to Dania Beach ทั้งที่มันอยู่ที่ฮอลลีวูดคือง่ายๆนะครับเขามีป้ายยินดีต้อนรับแต่ไม่ได้อยู่ในเมืองนั้นแหละครับแหมภาษาอังกฤษจะเรียกว่า a storm in a teacup พายุที่อยู่ในถ้วยกาแฟถ้วยชาครับความหมายก็คือมันจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนจะไม่พอใจหรือเขาจะแสดงความไม่พอใจทั้งที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทำไมเราต้องทำเป็นเรื่องใหญ่โตนะแหมเป็นแค่ป้ายอย่างเดียวครับผมเชื่อว่าเขาจะแก้ปัญหาได้แล้วก็เขาพูดกับผอ.ของแต่ละเขาสัมภาษณ์ผอ.ของแต่ละที่ Dania Beach และฮอลลีวูดครับเขาบอกว่า2เมืองนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเขากำลังหาวิธีที่จะแก้ปัญหาครับเกี่ยวกับป้ายที่ปักอยู่ในเมืองที่ผิดเมืองครับโอเคเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าในเบรกที่2ผมจะอ่านข่าวนี้ครับคำแรกที่เราต้องดูก็คือคำว่า sign S I G N ออกเสียงว่า sign อย่าลืม n ตอนท้ายครับ sign แปลว่าป้ายครับเป็นคำนามครับเรื่องนี้สำคัญเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งของ sign เพราะว่าคำเดียวกันนี้เราใช้ในรูปกริยาในความหมายว่าเซ็นชื่อลงลายเซ็นนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับข่าวนี้เพราะฉะนั้นผมจะไม่แตะเพียงแต่ว่าเราจะบอกว่า sign เป็นคำนาม it's a noun ที่แปลว่าป้ายครับไม่ว่าจะเป็นป้ายข้างถนนหรืออะไรครับออกเสียงเป็น sign คำว่า welcome เรารู้จักอยู่แล้ว welcome แปลว่ายินดี สำหรับอะไรบางอย่างขอแสดงความยินดีหรือยินดีต้อนรับเอาอย่างนั้นดีกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรบางอย่างเมื่อเราอยากจะพูดถึงสิ่งที่เราจะต้อนรับก็คือ welcome to Dania Beach ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่หาด Dania ครับ Dania Beach welcome to Dania Beach ครับเขาพูดถึง road median ด้วยนะครับ median ก็คือแถบที่อยู่ข้างๆถนนนะครับซึ่งเป็นสนามหญ้าหรือเป็นต้นไม้หรืออะไรนะครับก็เป็น road median แสดงว่าเขาปักป้ายนี้อยู่ที่ median ถนนข้างๆถนนนะครับคำศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคแรกครับก็เป็นคำว่า controversy หรือ controversy ก็ได้ CONTROVERSY เดี๋ยวผมสะกดอีกครั้งหนึ่งครับ CONTROVERSY ครับ controversy ครับก็คือการประเด็นที่มีการทะเลาะวิวาทนะครับมีสองฝ่ายการแย้งก็ได้ครับโต้เถียงอะไรบางอย่างก็เป็น controversy ครับสามารถออกเสียงเป็น controversy หรือ controversy ครับ to raise a controversy ก็คือสร้างความขัดแย้งความแย้งเกิดขึ้นครับ raise ความจริงแล้ว raise ก็แปลว่ายกขึ้นใช่ไหมครับ RAISE raise a controversy
ก็คือที่สร้างปัญหาครับที่มีข้อเถียงที่มีคนไม่เห็นด้วยอีกวลีหนึ่งที่เขาใช้ก็คือ to draw attention ครับ to draw attention จำได้ไหมเมื่อวานนะครับผมอธิบายว่า draw นอกจากที่แปลว่าระบายสีก็แปลว่าดึงดูดดึงอะไรบางอย่างทีนี้ก็เป็น draw attention ก็คือดึงความสนใจคนหันมาสนใจเรื่องนี้ครับก็คือ to draw attention เพราะว่าเขาบอกว่าป้ายนี้ครับเป็นทั้งดึงความสนใจและสร้างความแย้งด้วยนะครับสำหรับเหตุผลที่แปลกๆครับมันอยู่ในเมืองที่ผิด reason ในภาษาอังกฤษก็คือเหตุผลครับ reason unusual ก็คือแปลกๆเหตุผลที่แปลกประหลาดก็คือ unusual reason คำศัพท์สุดท้ายที่เราอยากจะสอนนะครับก่อนที่จะอ่านข่าวนี้ครับหลังโฆษณาในเบรกที่2ก็คือคำว่า activist ครับ activist activist ในภาษาอังกฤษ activist ก็คือนักเคลื่อนไหวครับ activist คนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิอะไรบางอย่างเราเรียกว่า activist ท่านผู้ฟังอาจจะเห็นคำว่า active ในคำนี้ก็ได้ครับก็เป็นรากศัพท์นะครับของ activist นักเคลื่อนไหวนั่นเองเราพักกันสักครู่ครับกลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเกี่ยวข้องกับป้ายที่ต้อนรับคนเข้าสู่เมืองหนึ่งแต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้อยู่ในเมืองนั้นนะครับมันอยู่ในเมืองที่ติดกันนะครับก็คือฮอลลีวูดไม่ใช่ฮอลลีวูดจากแคลิฟอร์เนียก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของอีกเมืองหนึ่งครับที่ติดกับ Dania Beach แต่ก่อนอื่นเราพักกันสักครู่ครับ A new sign welcoming travelers to a Florida city is drawing attention and raising controversy for an unusual reason. It's in the wrong city. Clive Taylor, a Hollywood activist, sent an email to officials this week when he saw the new Welcome to Dania Beach sign on a road median that is within the Hollywood city limits. The new sign replaced an older, smaller sign bearing a similar message. The little sign was bad enough, Taylor said. It should have never been there in the first place. It says, Welcome to Dania Beach, and you're not even in Dania Beach. Dania Beach city manager Anna Garcia confirmed she has been in contact with her counterpart in Hollywood about the issue. She said the complaint is under investigation. City of Hollywood spokeswoman Joanne Hussey said the two cities are working together on a solution. จบข่าวครับเกี่ยวกับป้ายที่ปักผิดนะครับเรามาดูทีละประโยคครับ A new sign welcoming travelers to a Florida city อันนี้คือประธานในประโยคแรกครับป้ายใหญ่ซึ่งต้อนรับคนเดินทางในเมืองที่ฟลอริดา is drawing attention and raising controversy for an unusual reason ผมอธิบายประโยคนี้ในตอนแรกนะครับป้ายนี้กำลังดึงดูดความสนใจและสร้างความขัดแย้ง for an unusual reason ซึ่งเหตุผลก็แปลกประหลาด It's in the wrong city มันอยู่ในเมืองที่ผิดครับมันไม่ได้อยู่ในเมืองที่มันต้อนรับนะครับ Dania Beach Clive Taylor, a Hollywood activist, sent an email to officials this week. Clive Taylor ซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวที่เมืองฮอลลีวูดส่งอีเมลไปถึงเจ้าหน้าที่ในสัปดาห์นี้ when he saw the new Welcome to Dania Beach sign on a road median เมื่อเขาพบ Welcome to Dania Beach sign ก็ป้ายนะครับในข้างๆถนนนะครับ that is within the Hollywood city limits ซึ่งอยู่ในขอบเขตของเมืองฮอลลีวูดครับอันนี้คือความหมายของ Hollywood city limits. The new sign ป้ายใหม่นี้ replaced an older, smaller sign bearing a similar message ก็ใช้แทนป้ายที่เล็กกว่าแล้วก็เก่ากว่า bearing a similar message to bear ในภาษาอังกฤษก็คือก็มีก็ได้ออกมามีอะไรบ้าง a similar message ก็คือข้อความ similar ใกล้เคียงกันนะครับแสดงว่ามันมีป้ายใหญ่ที่อยู่ป้ายเก่าที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับที่บอกว่า Welcome to Dania Beach
เขาเอาลงแล้วก็ขึ้นป้ายหมายครับแล้วก็มีคนไม่พอใจ The little sign was bad enough Taylor said ก็สมัยที่มันเป็นขนาดเล็กก็แย่อยู่แล้ว It should never have been there in the first place มันไม่ควรจะอยู่ที่นั่นอยู่แล้วตั้งแต่แรก in the first place ในภาษาอังกฤษก็คือตั้งแต่แรก It says welcome to Dania Beach and you're not even in Dania Beach มันเขียนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่หาดเดเนียแต่เวลาอ่านคุณก็ไม่ได้อยู่ในหาดเดเนียDania Beach City Manager Anne Garcia confirmed she has been in contact with her counterpart in Hollywood about the issue. Dania Beach City Manager น่าจะเป็นผู้ว่าของเมืองนั้นAnne Garcia เขา confirmed เขายืนยันว่าอะไรครับ She has been in contact with เขาได้ติดต่อกับในภาษาอังกฤษ to be in contact with ใครบางคนก็คือ to be in contact with her counterpartคำศัพท์นี้น่าสนใจ counterpart C-O-U-N-T-E-R-P-A-R-T counterpart ในภาษาอังกฤษก็แปลว่าคู่กันนะครับคนที่ตำแหน่งเดียวกันกับคุณนะครับ in Hollywood ก็แสดงว่าเขาติดต่อกับผอ.หรือผู้ว่าในฮอลลีวูดเพราะว่าแอนกาเซียก็เป็นผู้ว่าเอง about the issue แปลว่าประเด็นI-S-S-U-E about the issue ก็คือเกี่ยวกับประเด็นนี้ She said the complaint is under investigation เธอบอกว่าการขอร้องนี้ก็อยู่ภายใต้การสอบสวน under investigation City of Hollywood spokeswoman Joanne Hussey ซึ่งเป็นโฆษกของเมืองฮอลลีวูดเขาใช้คำว่า spokeswoman ความจริงแล้วเขาน่าจะใช้ spokesperson ครับยุคนี้เราชอบเอาเพศออกมาจากตำแหน่งครับอย่างเช่นไม่มี spokesman เราใช้ spokesperson แต่ที่นี่เขาใช้ spokeswoman เพราะว่าเป็นผู้หญิง She said the two cities are working together on a solution เมืองสองแห่งนี้กำลังร่วมงานกันนะครับทำงานด้วยกันเพื่อที่จะหาคำตอบทางแก้ไขอันนี้คือความหมายของ solution ครับ S-O-L-U-T-I-O-N เรากลับไปอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้ก็จะอ่านช้ากว่าปกติครับ Are you ready? Let's go. A new sign welcoming travelers to a Florida city is drawing attention and raising controversy for an unusual reason. It's in the wrong city. Clive Taylor, a Hollywood activist, sent an email to officials this week when he saw the new Welcome to Dania Beach sign on a road median that is within the Hollywood city limits. The new sign replaced an older, smaller sign bearing a similar message. The little sign was bad enough, Taylor said. It should have never been there in the first place. It says, Welcome to Dania Beach, and you're not even in Dania Beach. Dania Beach City Manager Anna Garcia confirmed she's been in contact with her counterpart in Hollywood about the issue. She said the complaint is under investigation. City of Hollywood spokeswoman Joanne Hussey said the two cities are working together on a solution. จบข่าวเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแหมแค่ป้ายก็ทำให้คนโกรธนะป้ายนี้ไม่ควรจะอยู่ในเมืองของเราตัวใครตัวมันนะบางคนไม่ฉลาดนะ I'm Andrew Biggs หมดเวลานะครับสำหรับ Big Story. We will see you again next week when we look at two new stories on Saturday and Sunday and we practice our English and we have a little fun while we're doing it as well. For this next week, have a great week and we will see you again next Saturday on The Big Story. Goodbye.